สวัสดีค่ะก็วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาซ่ากันนะคะได้ยินเสียงเปล่าได้ยินเสียงไหมโอเคถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสุ่มกาซ่าวันนี้เราก็ไม่ได้อะไรมากนะคะเราจะมาสุ่มกาซ่ากันค่ะว่าจะได้อะไรเข้าตู้เสื้อผ้าใหม่เนาะโอเคเราไปสุ่มกาซ่ากันเลยสุ่มกาซ่าวันนี้จะเป็นสุ่มกาซ่าแบบอันใหม่เนาะอันนี้เราเคยสุ่มกาซ่านี้ไปแล้วเนาะนี่สุ่มกาซ่าเราสุ่มกาซ่า3 ครั้งได้ตุ๊กตาหมี5 ครั้งก็จะเป็นแก้มเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มอันนี้กันสุ่มนินจาแต่เราต้องเก็บเงินก่อนตังเรายังไม่มีเราก็ต้องอันนั้นก่อนเนาะเราขอส่งของขวัญให้เพื่อนก่อนเนาะเราจะสุ่มอันที่เป็น800เราจะส่งของขวัญให้คนนี้เนาะเพื่อนเรายังไม่ได้ลงทะเบียนเลยอะไรกันเนี่ยแต่อันเดียวเราลงทะเบียนไม่ได้ลองส่งให้ไปมั่วๆแล้วกันงั้นเราก็ไม่ต้องงานแล้วละมั้งวันนี้ไม่มีเงินก็โชคร้ายเนาะเดี๋ยวเราขออันนี้ก่อนถ่ายรูปโอเคค่ะเดี๋ยวเราขอขึ้นไปเตียงนอนก่อนเนาะจะมีเสียงกุกกรักกุกกรัก
โอ้ยลมเย็นสบายถ้ามีเสียงอะไรก็กวนอะไรประมาณนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะโอเคค่ะอันนี้เราเพิ่งจะอันนั้นไปโอเคเนี่ยเราต้องสะสมอันนี้ให้ครบตอนนั้นเราสะสมอันนี้ครบเรียบร้อยแล้วว่าอะไรนะถ้าเราสะสมไอ้พวกอะไรประมาณนี้ไม่ได้มันก็อันนั้นไม่ได้เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนสูตรสุ่มกาซ่ากันนะคะเราจะมาสุ่มกาซ่าที่เพื่อนเราสุ่มมาจากอันนี้แน่นอนอันนี้ก็สุ่มมาจากเตียงนอนเราจะมาสุ่มกันถ้าจะสุ่มให้ได้ผมก็เราต้องใช้สูตรนี้เลยสูตรเดิมสูตรดั้งเดิมเดี๋ยวขอลองก่อนเดี๋ยวเราไปสุ่มกาซ่ากันเลยนะคะพอจะมีเงินอยู่นะคะใช้สูตรดั้งเดิมเราอยากได้ผมไอ้สวยๆผมเนี่ยอยากจะมากดเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ซูมค่ะเดี๋ยวเราจะปิดตานะได้เลยอุ้ยได้อันเนี้ยเสียเงินไปเปล่าของตกแต่งเหรอได้ของตกแต่งเสียเงินไปตั้ง600โอ้ my god พอสุ่มเราไม่ได้อะไรเลยเมื่อวานเรายังได้เลยนะเนี่ยใส่สูตรดั้งเดิมมันอาจจะเสื่อมเสียอะไรกับฉันไปหรอเนี่ยฮะ oh my god อันนี้ไม่เอาออกไปอันนี้ออกไปโอเคบันทึกช่อง5นี่นะไม่ช่อง4เลยบันทึกเสร็จแล้วสุ่มกาซ่าก็ไม่ได้อะไรเราอยากเป็น VIP อ่ะอยากเป็น VIP จะได้สัญญกรรมอะไรประมาณเนี้ยสัญญกรรมแบบ0อ่ะแบบฟรีเลยอ่ะ VIP อ่ะโคตรดีอ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาหาเพื่อนเข้ารูปาร์ตี้กันนะคะมาทักทายด้วยคำว่าสวัสดีในรูปาร์ตี้นะคะอันนี้มารูปหัวสัตว์เลี้ยงตัวน้อยของตัวน้อยกันส่วนนี้เก็บก่อนห้องที่ยุ่งเหยิง
รดน้ำต้นไม้ที่ขาดน้ำไฮโฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปให้โปรเจกต์คนอื่นกันเลยให้หมดเกลี้ยงเลยนะคะไม่ต้องเหลือเพเดี๋ยวเราไปดูกันเลยรู้สึกคันหูชอบกลถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะก็ต่อกันมาที่คาเฟ่1143นะคะ1143ขอคุยกับเพื่อนคนที่ดีๆหน่อยนะเอาคนนี้ด้วยกันค่ะนี่ค่ะขอตัดก่อนนะคะต่อกันอีกนะคะเมื่อกี้ไปคุยกับหนุ่มมาตอนนี้พี่เขาบอกว่าพี่เขาชื่อพี่เซนเดี๋ยวเขาคุยกับสาวๆบ้างเนาะแป๊บนะคะต่อกันนะคะก็อาจจะนานหน่อยเนาะเพราะว่าต่อกันนานเดี๋ยววันนี้เราจะแค่นี้กันก่อนสูตรกาซ่าเราก็ไม่ได้ผลเนาะเพราะว่าเมื่อวานเราได้ผลเนี่ยค่ะได้เต็มชุดผมไม่ได้นะคะก็บางทีกาซ่าที่เราสุ่มแล้วเคล็ดลับไม่ได้ก็อาจจะเสื่อมเนาะบางทีก็แค่นี้ละค่ะวันนี้ต้องอันนั้นนิดนึงนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบายแล้วเจอกันใหม่นะคะ